นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับเกี่ยวกับการท่านซีรีส์เรื่องนะครับผม My Stand In ตัวนายตัวแทน EP ที่ 8 แล้วนะครับผมเข้าสู่นะครับผม EP สุดท้ายขององค์ 2พี่แฮมเล่นอย่างนี้แล้วกันนะพอเดี๋ยวจะ90 12เนาะองค์ 2 แล้ว EP ก่อนเนี่ยเขาทำเราร้องไห้มากคือสุดท้ายแล้วหมิงวิ่งไปกอดหลังของโจนะครับผมรู้สึกว่าอันนี้คือความจริงที่เขาได้รับรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเขาคนที่ตามหาความรักครั้งแรกของเขามันคือโจมาตลอดนะครับผมทีนี้แหละเมื่อรู้ความจริงแล้วEP นี้มันจะไปทางไหนมันจะไปทางแบบปู้ยี่ปู้ยำโจที่เขาคิดว่าไม่ใช่โจหรือว่ามันจะทำให้เขาทนุถนอมโจคนนี้มากขึ้นอันนี้ไม่รู้ต้องรอดูสิว่า EP นี้คุณชายหมิงเขาจะมาแบบไหนนะครับผมแต่ EP ก่อนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีเหมือนแบบคิดว่าอาจจะไปเจอหมอดูไหมเพื่อจะเช็คว่าตกลงคนนี้ใช่เขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้น่าจะมีรวมถึงกำลังคิดว่า EP นี้น่าจะต้องแบบเป็นการปิดองค์ 2ต้องมีคนรู้ความจริงแล้วแหละว่าใครกันแน่ที่จะรู้ความจริงนะจะเป็นแต่คิดว่าไม่ใช่หมิงอาจจะเป็นแบบไม่พี่วุฒิก็ซอน2 คนนี้แหละคนเดียวคนหนึ่งที่จะรู้ความจริงก่อนโอเคงั้นเดี๋ยวไปติดตามต่อกันดีกว่าว่า EP 8 จะเป็นอย่างไรนะครับผมแล้วก็ลูกโจของเรายังไงสุดท้ายลูกโจก็ต้องชอบเขาแหละมันก็ดูจาก EP ก่อนก็รู้ EP นี้ยังคิดว่าชอบเขาถ้าสุดท้ายเขาจะมาแบบไม้ไหนเนี่ยโจก็ชอบเขาหมดแหละเถียงไปก็สู้ไปก็ไลฟ์บอยครับเพราะว่าไลฟ์บอยโบราณมากเลยคำเก่ามากสู้ไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาเพราะว่าถ้าเถียงไปสุดท้ายเราอาจจะกินอาหารหมาได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายลูกเราก็ชอบเขา ไปตามต่อกันดีกว่ากับ EP 8 นะครับผมไปเลยหลังจากวันนั้นหมิงก็ตีตัวออกห่างจากผมตอนนั้นผมคิดว่าหมิงคงจับได้แล้วครับว่าผมคือโจคนเดิมขอโทษนี่ชายมันก็เป็นของจริงมาตลอดนี่กลับมาหาผมเถอะขอร้องแต่สุดท้ายมันก็แค่การใช้หลังของผมเป็นตัวแทนของใครบางคนเหมือนที่เคยเป็นมาตลอด
ยังได้อีกอ่ะ ขออีกเทงนะโจ รู้ตัวอีกที ชีวิตผมก็วนกลับมาที่ลูปเดิม กลายเป็นตัวแทนระบายอารมณ์ของคนสองคน ที่เคยทำให้ผมตาย เฮี้ยจริง โอเคครับพี่ ๆไอ้ตรงเนี่ยนะไม่รู้มึงจะไปอะไรกับคนที่เขาเด็กด้อยกว่าตัวเองไม่เข้าใจ ตัวเองมันก็ดีเด่น ไม่รู้จะยังไงขนาดไหนแล้ว มันต้องได้รับบทเรียนที่สะสมอะไอตัวละครตัวเนี้ยยังไง สวัสดีครับ เก็บของเสร็จแล้วครับ ยังไง เดี๋ยวกลับกับผมแล้วผมไปส่ง ไม่เป็นไรครับ ผมบอกทีมงานไปเลยครับ ผมจะกลับรถตู้ แม่คุณอยู่บ้านใช่ไหม ผมอยากไปสวัสดีท่านหน่อยอะ EP นี้จะเป็นโหมดไหนนะ ฉันทำอารมณ์ไม่ถูกกันนะ กลับมาแล้วครับแม่ เป็นไงเหนื่อยไหม ก็นิดหน่อยครับ แม่ครับ นี่คนหมิงนะครับ คนหมิงเขาเป็นนายทุนของหนังที่โจเล่นนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ได้ข่าวว่าคุณแม่ไม่ค่อยสบายครับ ก็เลยอยากแวะมาเยี่ยมหน่อย อ๋อ อันนี้เป็นยาบำรุงเลือดนะครับ ขอบคุณนะคะ รูปนี้คุณแม่ถ่ายเหรอครับ ค่ะ ตอนนั้นโจเขาน่าจะประมาณสัก2 เกือบ 3 ขวบอะค่ะ แล้วตอนนั้นโจเขาเป็นยังไงอะครับ หืมดื้อมากค่ะ พูดอะไรเลยนะคะ ก็ไม่ฟังเลยค่ะ โชคดีตอนเนี้ยไม่เป็นละ แล้วทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปเหรอครับ อืม สืบจากแม่เว้ แม่ ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ที่เขาไม่สบายแล้วเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาก็กลายเป็นเด็กดีนะคะ อย่างคนละคนเลยค่ะ แม่ครับ ได้เวลาไปฟอกเลือดแล้วนะครับ โอ้ยลูก อีกตั้งเกือบชั่วโมงอะ นั่นแหละครับแม่ ตอนเย็นรถมันติดครับ จะว่าไปเลยดีกว่าป้านวลครับป้านวล เดี๋ยวป้านวลพาแม่ไปฟอกเลือดเลยดีกว่าครับ จะรีบไปไหนอะคุณคะ เอาไว้มาคุยกันใหม่นะคะ ครับ พี่อิงคะเราไปโรงพยาบาลกันดีกว่า จ้ะ นี่เอานี่ไปเก็บด้วย ขอบคุณนะคะ ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีนะครับ จ้า ดูแลเพื่อนดี ครับ จังหวะใช่นะ เธอมีพิรุษนะ โจ นี่คุณหมิงครับ ดูคุณจะสนใจเรื่องของผมมากกว่าสุขภาพของแม่ผมเองนะครับ แต่ดูเหมือนคุณไม่อยากให้ผมรู้นะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่เลยครับ คุณรู้ได้ยังไงว่าฉากฟันดาบตอนภาค 1ต้องถ่ายยังไง ผมก็แค่เดาไปเรื่อยนะครับ คุณรู้ใช่ไหมว่าพี่ตรงไม่ได้เล่นฉากนั้นด้วยตัวเอง เออผมไม่รู้หรอกครับ คนที่รู้เรื่องเนี้ย ก็ชื่อเดียวกับคุณ รูปร่างเหมือนคุณทำงานที่เดียวกัน และที่สำคัญ วันที่เขาหายไป ก็ตรงกับวันที่คุณเกิดอุบัติเหตุ คุณคิดว่าทั้งหมดนี้แค่เรื่องบังเอิญเหรอ คือคุณหมิงครับ ผมไม่รู้ว่า คุณต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ครับ หรือว่า ที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ย คุณคิดว่า ผมกับเขาเป็นคนคนเดียวกันงั้นเหรอครับ ผมไปก่อนแล้วกัน ผมมีธุระต่อ
เลขาจิม ผมไม่ไปหานักสืบแล้วนะ มีคนที่ผมอยากไปเจอมากกว่า คุณหมิงให้ผมรวบรวมรูปภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ในรอบบ้านคุณโจคืนนั้น ผมเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ชิดกับคุณโจครับ คุณสองคนอาจจะรู้จักครับ แล้วเจ้านายคุณเขาไม่มาดูด้วยเหรอ คุณหมิงเพิ่งแจ้งมาเมื่อกี้ครับว่าติดธุระด่วน ให้พวกเราดูกันไปก่อนได้เลยครับ ซอน มึงเป็นคนเดียวเลยนะที่เคยเห็นคนร้ายอ่ะ ถ้าเจอใครน่าสงสัยบอกทันทีเลยนะ ครับ มาแล้วจริงๆที่ฉันคิดไว้ เฮ้ย ท่านไม่ใช่เพื่อนเล่นนะเว้ย นึกจะนัดก็นัดเนี่ย แล้วท่านอยู่ปะไม่รู้ ลูกศิษย์ท่านไปตามอยู่ เฮ้ยไอ้หมิง มันเป็นอะไรของมันเนี่ย ไม่รู้สิครับ ตั้งแต่กลับจากถ่ายหนังต่างจังหวัด คุณหมิงก็เปลี่ยนไป ผมไม่ได้ไปด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พี่ว่า มันต้องเกี่ยวกับไอ้สตันท์แมนคนใหม่ ฉันชอบไดไอที่นี่มากเลย จิบ เยอะ ชาม าก ให้ใจเย็นๆก่อน อาจารย์รู้ครับว่าผมจะมา ก็ที่เรามา เพราะคิดว่าอาจารย์รู้ในสิ่งที่เราสงสัยอยู่ไม่ใช่เหรอ ผมไปเจอคนคนหนึ่งมาครับ เขาเหมือนพี่โจมากอะจนผมคิดว่า เขาอาจเป็นคนเดียวกัน แต่เรื่องแบบนั้นจะเป็นไปได้ยังไงอะครับ อาจารย์เป็นคนบอกผมเองนี่ครับว่า โจยังไม่ตาย แต่ก็ไม่ถือว่ามีชีวิต งั้นอาจารย์บอกผมมาเถอะครับว่าพี่เขาอยู่ไหนอะผมทนไม่ไหวละขอร้องอะครับ อาจารย์จะบอกให้ก็ได้ แต่เราต้องมานั่งสมาธิกับอาจารย์ก่อน อาจารย์บอกผมมาเถอะครับ อาจารย์บอกได้แต่เส้นทาง แต่เราต้องเป็นคนเดินไปเอง ถ้าอาจารย์ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้สิครับ ไม่เป็นไร ถ้าอาจารย์ไม่ช่วย ผมหาคำตอบเองได้ ผมว่าคนนี้น่าสงสัยที่สุดแล้วครับ ซอนครับคนที่มึงเจอในห้องปะ ใครอ่ะ กล้าดียังไงมางานบ้านนี้ แกรู้ไหมบ้านนี้เป็นบ้านใคร สรุปว่าใช่ปะ ไม่ใช่ครับ วันนั้นคนร้ายไม่ได้ใส่ชุดนี้ คุณแน่ใจนะครับ แน่ใจครับ ดูต่อนะครับ พี่วุฒิก็รู้ทันว่าเหมือนเห็นอะไร คุณแม่รอตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเรียกค่ะ ค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับแม่อิง อ้าว พี่วุฒิ สวัสดีลู ส ก วัสดีครับ คือเห็นโจบอกว่าแม่มาฟอกเลือดที่นี่ผมก็เลยแวะมาครับ ขอบคุณมากพี่ ไม่เจอกันนานสบายดีนะวูด สบายดีครับ แล้วคุณพ่อล่ะคะ โอเคแล้วฮะตอนนี้ คุณแม่คะ เชิญทางนี้ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ ไปโจตามไปนะ จ้ะ แล้วเจอกันนะ ครับผมคุณแม่ลานะครับสวัสดีครับ กินอะไรไหมยังพี่ ผมว่าจะออกไปซื้ออะไรให้แม่กินหน่อยไปด้วยกันไหม พี่ไม่หิวอะ หน้าตามีเรื่องอยากถาม รู้ไหมตอนนี้มีข่าวลือเยอะแยะเลย ว่ามึงกับหมิงเนี่ย สนิทกันมากเป็นพิเศษ
พี่ควรจะต้องรู้อะไรไหม คือ ตอนนี้ผมเป็นเด็กเก็บคุณหมิงเขาอะครับ ไอ้โง่เอ้ยทำไปทำไมวะ ชอบ เพื่อชื่อเสียง เงินไง เงินทอง เงิน ฮะ เพื่อเงินนะพี่ แล้วก็เพื่อแม่ผมด้วย ขอโทษนะครับที่ทำให้พี่ผิดหวังอะ แล้วเดี๋ยวมึงต้องเสียใจไง พี่มาหาผมเพราะเรื่องนี้ใช่ไหมครับ วันเนี้ยกูไปดูกล้องวงจรปิดมา ฉลาด ที่บ้านในโจมันถูกงัดอ่ะ พี่วุฒิฉลาดที่สุดในโลก มึงรู้อะไรไหมแม่งไม่มีใครน่าสงสัยเลยเว้ย มันเหมือนกับว่า ผีไอ้โจแม่งกลับมาเยี่ยมบ้านตัวเองงั้นอ่ะ ก็หรอพี่ แปลกดีนะพี่ แล้วแม่งมีเรื่องแปลกๆเยอะเลยนะเว้ย มึงรู้ว่าเมียไอ้โจโจ้มาทำขนมจีนอร่อย แล้วมึงก็บอกพวกแม่งว่ากูบอก เฮ้ยโจ กูไม่เคยพูด พี่วุฒิ มึง ฉ โก ลา ห ด ก อะ ทำไมวะ พี่วุฒิฉลาดอะ ฮะ โทษทีพี่ผมน่าจำผิดมั้งครับ จำผิดเหมือนที่จำผิดเรื่องลูกแฝดกูใช่ไหมฮะ โจ มึงตอบตามความจริงเลยดีกว่า บอกกูมาชัดๆเคลียร์ๆครั้งเดียวเลยเนี่ย มึงเป็นใครกันแน่วะทำไมหลายๆอย่างของมึงไม่เหมือนกับคนที่กูเคยรู้จักวะ เฮ้ย บอกกูมาดิ คือผม โทรศัพท์เข้า แต่ฉันคิดแล้วแหละพี่วุฒิต้องรู้คนแรก ที่สุด พี่วุฒิฉลาดสุด คนหมิงเขาตามตัวผมแล้วอะพี่ วันนี้พี่นวลไม่อยู่ด้วย ผมต้องไปส่งแม่ ไปไหนก็ไปเลย กูขอโทษแล้วกัน เชี่ยวนี้เชี่ยอะไรไม่รู้แล้วเนี่ย กูแม่งมึนไปหมดละ ไป ไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยวมาลืนว่างไหม มีงานอีเวนต์เข้ามาว่ะ เงินโอเคแล้วยไปกับกูไป มาลืนผมติดธุระแล้วอะครับ ขอโทษด้วยนะพี่ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ไปก่อน ไปว่ากัน สวัสดีครับ แล้วนี่เป็นวันสำคัญอะไรอะถึงติดธุระ ตอนนี้แข่งกันว่าพี่วุฒิหรือพี่ซอนใครจะรู้จักใครจะรู้ก่อน อ้าวพี่วุฒิมาดูผมนี่กลัวผมอู้งานเหรอ ทุกคน ออกไปก่อน พี่มีเรื่องจะคุยกับซอน จริง ๆ แล้วมึงเห็นใช่ไหมว่าคนร้ายในกล้องวงจรปิดเป็นใคร เฮ้ย ผมบอกแล้วไง ผมไม่เห็นจริง ซอน ฉลาดที่สุดในเรื่อง กูรู้จักมึงมากี่ปีแล้ว มึงคิดว่ามึงจะโกหกกูได้เหรอวะ รองจากหมอดูตาทิพย์ก็พี่วุฒินี่แหละ แล้วคนที่มึงเห็นน่ะ คือไอ้โจคนใหม่ใช่ไหม ใช้คำว่าโจคนใหม่เลยนะ ขอโทษที่มาช้านะครับ พอดีผมต้องไปส่งแม่ที่โรงพยาบาลนะครับ ๆ คุณกินอะไรมายัง ลองท้องมาแล้วครับ งั้นทำอะไรให้ผมกินหน่อยสิ ผมเตรียมของไว้ให้ละ
คุณหมิงครับ ถ้าเกิดว่าคุณหมิงหิวเนี่ยให้ผมสั่งอะไรให้คุณหมิงกินดีกว่าไหมครับ ผมอยากกินที่คุณทำมากกว่า ถ้าเธอทำมาม่าปลากระป๋องออกมาเนี่ยเธอหลุดโป๊ะเลยนะฉันว่าเขาต้องเตรียมปลากระป๋องกับมาม่าให้เธอ เห็นไหมล่ะ โอ้โหปลากระป๋องเปิดร้านเลย โอ้โหเฮ้ยลูกไม่เก็บความลับเลย ยังไม่ได้กินอะไรเลยนี่ ใช่ไหม โอ้ยหลุดแบบหลุดโป๊ะอะหลุดเขาเรียกหลุดโป๊ะถ้าเป็นพี่บุญนี้โจ ใช่โจหรือเปล่าลูกถ้าเป็นพี่บุญ เป็นไงครับ พอกินได้ไหม รสชาติเหมือนที่เคยกินอะ จบ ผมว่าบะหมี่เนี่ยใครทำมันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละครับ แต่มันมีบางอย่างที่รสชาติไม่เหมือนกันแน่นอน อะไรครับ กินเสร็จเดี๋ยวก็รู้เองอะ คุณหมิง นี่ห้องน้ำผมแล้วผมจะเข้าไม่ได้ เสร็จเขาแล้วแหละวันเนี้ยเขามั่นใจแล้วแหละฉันว่า คุณหมิงครับ คุณหมิง โจ คุณเป็นใครกันแน่ ผมก็บอกคุณหมิงไปหมดแล้วไงครับว่าผมเป็นใคร แล้วทำไมคุณถึงเหมือนเขาขนาดเนี้ย คุณบอกผมมาเถอะ ผมทนไม่ไหวแล้ว คุณบอกความจริงผมมาเถอะ ผมขอร้องอ่ะ คุณหมิงครับ ถ้าผมบอกว่าผมเป็นเขา คุณหมิงจะเชื่อเหรอครับ เรื่องแบบนั้นมันจะเป็นไปได้ยังไง คุณหมิงยอมรับเถอะครับ โจคนนั้นเขาตายไปแล้ว เขายังไม่ตาย เขาตายไปแล้วครับ เขายังไม่ตาย เขาตายไปแล้วครับ เขายังไม่ตาย ออกไป ฉันเชื่อหมอดูเธอเข้าใจไหมว่ายังไม่ตายนี่มันโกหกโอ้โหตัวฟองหายเร็วมากเลย น้องโจของเราไม่อยากจะจับผิดแต่ก็นิดนึง ส่วนจะมานั่งสมาธิกับคุณครูได้หรือยัง มาว่ะ ถ้าผมยอมนั่งสมาธิ อาจารย์จะบอกผมจริงๆใช่ไหมครับ ว่าพี่โจอยู่ไหนอะ อันนี้ที่บอกว่ามารืนไม่ว่าง วันนี้โจเอาซุปมาให้ด้วยนะครับ พ่อกับแม่จำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แต่นี่โจเองนะ โจขอโทษนะครับ ที่โจดูแลร่างกายที่พ่อกับแม่ให้ไว้ไม่ได้อะ ตายแล้ว พี่วุฒิใครจะมา
ต้องมีใครมา จริง แน่เลยอะ ๆโจต้องมาอยู่กับพ่อกับแม่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้มาอยู่ในร่างของโจคนนี้ได้ แต่ก็นั่นแหละครับ ตอนนี้โจก็ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ยังมีคนที่ต้องรับผิดชอบ โจคงทำได้แค่ทำให้มันดีที่สุด แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ อีกไม่นานเนี่ย สักวันโจจะไปอยู่กับพ่อกับแม่แน่นอน ไอ้โจ พี่วู นี่ ด มึงจริง ๆ ใช่ไหม พี่วุฒิ ฉันบอกแล้วคนสาวที่สุดในเรื่องตอนนี้นาที พี่ นี้ วุฒิพี่วุฒิ นี่ดิกูเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปทำไมไม่เคยฟังกูเลยวะ แล้วนี่มึงกลับมาทำเหี้ยอะไรก่อน กูบอกแล้วถ้ามึงไป มึงอย่าเรียกกูว่าพี่อีกไง พี่วุฒิผมขอโทษพี่ ผมขอโทษ แล้วทำไมมึงไม่บอกกูให้เร็วกว่านี้ มึงรู้ไหมทุกคนเขาคิดถึงมึงขนาดไหนอะ ขอโทษนะพี่ ขอโทษนะ มึงกลับมาแล้วมึงกลับมาแล้วเฮียโจมึงกลับมาแล้ว มันเป็นญาติคนเดียวที่เหลืออยู่อ่ะพี่วุฒิอ่ะ ผมกลับมาแล้วครับ ผมกลับมาแล้วพี่ ผมกลับมาแล้วนะ ขอโทษนะพี่ ไม่เป็นไร เขาไม่เห็นว่าพี่วุฒิเขารู้สึกผิดมากนะที่โจจากไปเขารู้กันหมดแล้วไม่ต้องนั่งสมาธิแล้วแหละ นี่ผมต้องนั่งนานแค่ไหนครับอาจารย์ แต่ละคนเดินขึ้นยอดเขาใช้เวลาไม่เท่ากัน บางคนช้า บางคนเร็ว แต่ทุกคนจะรู้เองว่าถึงยอดเขา เมื่อมองเห็นเส้นขอบฟ้า นึกถึงกังฟูแพนด้าเลยอ่ะ เล่าดีเว้ย ขอบคุณครับ โจเอ้ย นี่ถ้ากูไม่เห็นแก่หน้าพ่อแม่มึงนะ กูซัดมึงตายแล้วเนี่ย ขอโทษนะพี่ พอแล้ว วันนี้พี่ขอโทษมาเป็นร้อยๆครั้งแล้วนะ ทำไมมึงไม่บอกกูตั้งแต่เราเจอกันในโรงพยาบาลวะ ให้ผมบอกพี่เหรองั้นสมมุตินะ พี่วุฒิสวัสดีครับ พี่วุฒิผมโจนะพี่ โจน้องชายพี่อะแต่ว่าตอนเนี้ยผมเข้ามาอยู่ในร่างนี้วุฒิเชื่อผมนะพี่ นะ เชื่อก็เฮียแล้ว เออว่ะ ถ้าเป็นงั้นจริงกูว่า กูน่าจะส่งมึงไปแผนกสมอง แล้วให้เขาสแกนว่ะ เห็นไหมล่ะ ผมบอกไปพี่ยังไงพี่ก็ไม่เชื่ออยู่ดีอะแต่ผมก็อยากบอกพวกพี่ทุกวันนั่นแหละไม่รู้จะบอกยังไง แต่ตอนเนี้ยมันโคตรโล่งใจเลย ชีวิตมึงเนี่ยนะ ใครเขียนบทให้วะ กลับมาเจอกันทั้งที ก็เจอกันครบทีมเลย ทั้งไอ้ตรง ทั้งไอ้หมิง อะไรกันวะ ฉันถึงบอกฉันบอกว่าใครเขียนบทไอคนเขียนบทมันเก่งเหลือเกิน นั่นดีครับ
สงสัยผมคงยังชดใช้กรรมให้พวกนั้นยังไม่หมดมั้ง แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยรอบนี้นะ ผมก็มีเป้าหมายว่าผมต้องทำเพื่อใคร พี่นี่ก็ดีนะทำเพื่อเขาขนาดนี้ทั้งที่ไม่ใช่แม่แท้ ก็มีเขาดีกับพี่ทั้งที่พี่ก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขาเหมือนกัน มันมีค่าสำหรับเด็กกำพร้าพี่มากเลยนะซอน ๆจะอะไรก็ช่างเถอะ แค่พี่มีชีวิตอยู่ก็ดีแล้ว มันพูดดีเว้ย เพราะฉะนั้นวันนี้เชิญและทุกคนนะครับ วันนี้ไม่เมา ห้ามกลับ ห้ามเลิก ชน เชียร์ครับ แล้วกูจะบอกว่า อาหารมาต้องเยอะมึงก็ไม่แดกกัน ทั้งนี้ผมไม่ได้มีหลักฐานอะไรไปมากกว่าคำพูด แต่พวกเขาก็ยังเชื่อผมอย่างสนิทใจ นี่แหละมั้งที่เขาเรียกว่า ความผูกพัน พี่อาจจะคิดว่าผมบ้าก็ได้นะ แต่ลึกๆแล้วผมแม่งก็ยังมีความหวังอยู่นะ ว่าร่างกายของผมแม่งยังอยู่ดี แต่อาจจะนอนเป็นผักอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งอะแล้ววันหนึ่งนะ ผมจะสลับร่างกลับไปเป็นโจคนเดิม กูว่านะ มึงดูหนังมากไปแล้วแหละ ที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ดูหนังเยอะไปแล้วเหมือนกันพี่ เสด็จพ่อโนแลนเก่งก็จริงแต่ว่า มันก็เป็นโลกในจินตนาการ แดกซะ เล่าขอเล่าเพิ่มครับ เฮ้ยพี่โจผมขอเข้าไปเยี่ยมแม่พี่ได้ไหม แม่ครับ กลับมาแล้วครับ สวัสดี สวัสดีครับ เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้ใครมาส่งโจครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออน้องซอนที่ลูกไปเล่น MV ให้เขาใช่ไหม โห คุณแม่รู้จักผมด้วยเหรอครับ วิรู้จักสิคะเอาเชิญค่ะเชิญค่ะ เออ เชิญมานั่งนี่เฮ้ยเชิญนั่งค่ะ พี่นวลเขาแบบว่า นี่รู้ไหมคะว่าแม่กับป้านวลเนี่ยเป็น FC คุณด้วยนะ โอ้ยขอบคุณครับ พี่นวลเขาแบบ แล้วก็ ว่า มิวสิกวิดีโอของคุณเนี่ยนะ ป้าไปย้อนดูกันเนาะใช่ไหม ผู้ชายบ้านนี้นั่นแต่ผู้ชายเข้าบ้านไม่ ข เว้ อบ น คุณมากเลยนะครับ แม่ขออนุญาตเซลฟี่ได้ไหมคะ แม่จะเอาไปอวดพยาบาล ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวนวลไปเอาน้ำให้นะคะ จ้ะขออนุญาตนะคะ ผู้ชายบ้านนี้มันแซ่บพี่นวลบอก นะ เก็บทรงหน่อยแม่ แหม อายุปูนนี้แล้ว ไม่ต้องอาย จบตรงนี้เลยไหม ดูสิ ซีรีส์จบเลยไหม โจก็ได้เหมือนกันลูก แล้วสู้ซอนได้ไหม ก็ได้ ซอน เพราะนายเลยเนี่ยเห็นไหม แม่พี่ถึงเมินพี่ขนาดเนี้ย แต่สำหรับผมพี่สำคัญเสมอนะ พี่รู้แล้ว เมื่อกี้พี่แค่พูดเล่น แต่ผมพูดจริง เอาเลยเว้ย พี่โจ รักแรก ให้ผมปิดหนี้ให้พี่นะ พี่จะได้เป็นอิสระจากมันสักที ขอบใจนะซอน แต่พี่เลือกเดินทางนี้แล้วอะยังไงพี่ก็ต้องรับผิดชอบ พี่คิดยังไงจริง ๆ หรือพี่ยังมีใจให้มันอยู่กันแน่ ถูกอย่าจะพูดมาก พูดแทนไปแล้วเรียบร้อย ซอน ความรู้สึกของพี่อะนะ มันตายไปพร้อมกับร่างเก่าของพี่แล้ว แล้วพี่อุตส่าห์ได้กลับมาทั้งทีอะพี่คงไม่เอาตัวเองไปเจ็บแบบนั้นอีกครั้งหรอก เริ่มรำคาญลูกตัวเองแล้วนะ อะไรของนายเนี่ย
นี่พี่จริงๆใช่ไหม ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าผมจะได้เจอพี่อีกครั้งอะ เคยใกล้ชิด โอ้โหเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยบรรลุฌานแล้วเว้ยได้คำตอบแล้วเหรอ ท่านเห็น ตรงกันข้ามเลยครับ ผมเจอแต่คำถามที่ไม่น่าเป็นไปได้ หรือคำตอบมันชัดเจนอยู่แล้ว แค่ไม่กล้ายอมรับมัน แม่ครับ แม่เคยบอกว่าพ่อของโจเนี่ยเสียตั้งแต่โจยังเด็กใช่ไหมครับ ใช่ตอนน่าจะ7 ขวบได้มั้งลูก 7 ขวบ อืม ถ้าอย่างนั้นแม่ก็มีเวลาอยู่กับพ่อแค่ไม่กี่ปีอะสิครับ อืม แล้วถ้าเกิดว่าแม่ย้อนเวลากลับไปได้ครับ แม่จะเปลี่ยนใจไปเลือกคนอื่นไหมครับ ถ้าเป็นพ่อของโจนะ ต่อให้แม่ต้องย้อนกลับไปกี่ครั้ง แม่ก็ยังเลือกพ่อ ครับแม่น่ารักที่สุดเลย พูดแล้วก็คิดถึงเนาะ แล้วเราล่ะได้ย้อนกลับมาเราจะได้เลือกคนเดิมหรือเปล่า มาเจอที่ห้องด่วน เชิญครับ ผมเป็นคนเรียกคุณมาเอง ผมไม้ พี่ชายของมิง อ๋อ ครับ นี่คือพี่ชาย แล้วคุณมีธุระอะไรกับผมนะครับ ผมแค่อยากมาเห็นกับตาว่าคนที่ทำให้น้องชายผมเนี่ย ยอมไปนั่งวิปัสสนาได้เนี่ยมันเป็นใคร นี่คุณหมายความว่าอะไร คุณชื่ออะไรนะ ผมชื่อโจครับ มิน่า น้องผมถึงแพ้ชื่อนี้อีกที ผมก็เป็นแค่เพื่อนเล่นคลายเหงาของน้องชายคุณนั่นแหละครับ เพื่อราคา5 ล้าน กับบ้านอีก1 หลัง มันไม่แพงไปหน่อยเหรอ มันก็เป็นแค่เศษเงินของพวกคุณนั่นแหละครับ แต่สำหรับผม มันช่วยผมแล้วก็ชีวิตแม่ของผมได้ แต่คุณไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ เพราะว่า1 ปีหลังจากเนี้ย ผมจะไม่มาให้น้องชายคุณเห็นหน้าอีก ผมจะเชื่อได้ไงว่าคุณจะรักษาสัญญา ก็ระดับพวกคุณเนี่ยแค่ทำให้สตันท์แมนคนเดียวหายไป คงไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เหรอครับ คุณเป็นห่วงน้องชายคุณนะครับว่าเขาจะยอมปล่อยผมไปหรือเปล่า มันมากลูกเรา นายนี่ดูไม่เหมือนพวกหิวเงินที่ฉันเคยเจอเลยนะ เขาเป็นคนดี
พี่มาทำอะไรที่นี่ พี่นายให้เขาเข้ามาเหรอ ขอโทษครับคุณหมิง พี่เป็นคนให้เลขาจิมนัดเขามาเอง ใครใช้ให้พี่มายุ่งเรื่องผมอะ ผมว่าถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยว คุณต้องมากับผม ไม่ต้องตามมานะ เราจะไปกัน2 คน ก็เสร็จพี่ไม่สิเลขาจิม รถใครอะครับ ขึ้นไปสิ แล้วจะให้ผมไปที่ไหนอะครับ พาผมไปที่ไหนก็ได้ ผมมีที่หนึ่งที่อยากไป จะบอกว่าบ้านโจ ผมอยากขึ้นไปบนนั้น คุณหมิงแน่ใจเหรอครับ ทำไมอะคุณไม่อยากเหรอ คุณหมิงครับ ผมว่ามันดูอันตรายนะครับ เรากลับกันนะครับคุณหมิง เริ่มเหมือนวันแรกที่เริ่มใช่ไหม เดินระวังหน่อยนะพอดีบ้านพี่มันค่อนข้างมืดอ่ะ เฮ้ย ทบทวนความทรงจำเหรอ อ่ะ แล้วก็ไหลยาวเงี้ย โจลูกโจเขาไม่ได้แบบห้ามตัวเองเลยจ้ะโจก็ปล่อยไหลยาวเลยจ้ะลูกนะเขารักกันแหละกลับกันเถอะครับกลับกันเถอะครับ ตรงไหนละโจลูกหันหลังให้เขาอีกโอ้โหพร้อมเลยเป็นซีรีส์วายที่เล่นท่าหมาด้วยแบบเต็มเหนียวมากอุ๊ยพูดอะไรออกไปอันชิวอีก ช่วงเวลานี้ ผมแยกไม่ได้แล้วว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้น มันเป็นของร่างนี้ หรือว่าเป็นของร่างที่แล้ว ร่างที่แล้วที่ตอบให้จบ แต่ไม่ว่าจะยังไง มันก็คงไม่สำคัญแล้ว จบเขารู้แล้วอัดชื่อคือเขารู้เลย โจคนเดิม พี่วุฒิเคยเล่าให้ฟังไหมว่าบ้านโจคนเก่าถูกงัดอ่ะ ก็เคยครับ นักสืบบอกว่า ไม่มีรอยขีดข่วนที่ประตูแปลว่าคนร้ายใช้กุญแจสำรองไขเข้ามา และในโลกเนี้ย คนที่รู้ว่ากุญแจสำรองอยู่ที่ไหน มีแค่ผม ไอซอน แล้วก็คุณ แล้วก็คุณ ใช่ไหมอ่ะพี่โจ เนี่ยคุณหมิง
คนเลิกพูดล้อเล่นนี่แหละครับ ผมบอกไปแล้วไงว่าคุณโจเขา พี่โจยังไม่ตาย แต่ก็ไม่ได้ถือว่ามีชีวิตอยู่ เพราะพี่โจกลับมาในร่างใหม่ คุณหมิง นี่คุณพูดเรื่องอะไรของคุณเนี่ยฮะ ถึงปากพี่จะโกหกผมอะแต่ร่างกายพี่มันฟ้องหมดแล้ว ตั้งแต่จามมาลูก คนที่จามตอนเสร็จแบบเนี้ยในชีวิตผม มีแค่คนเดียว หมิงชอบท่าข้างหลังเหรอ แล้วพี่ไม่ชอบอ่ะ คนอื่นเขาโป๊ะแบบจังหวะดีๆเนาะไปหลุมทรงหลุมศพนี่โป๊ะด้วยจามอัดชิวตอนมีเซ็กโอ้ปวดหัวอะไร เจอตัวคุณโจแล้วครับ โอ้ย แน่ใจนะ แน่ใจครับ คุณหมิง เจอตัวพี่โจแล้ว ผีขึ้นไปอีกอะไรกันเนี่ยไม่มีตัวอย่างด้วยโอเคมาครับผมมาพูดถึงกับ EP นี้ก่อนดีกว่าแต่ถ้า EP หน้าเนี่ยถ้าเขาเจอโจจริงเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นโจที่แบบอาจจะเป็นโจที่เขาเจอในใต้หน้าผาก็ได้นะหรืออาจจะเป็นโจที่แบบสภาพไม่เหมือนเดิมแล้วเละตุ้มเปะเราก็ได้เราไม่รู้นะฮะแต่ก็มีความหวังลึกๆนะพี่แฮมไม่ได้อ่านนิยายแต่พี่แฮมรู้สึกมีความหวังลึกว่าอยากจะให้เขาได้กลับร่างเดิมของเขาเหมือนกันนะถ้าเจอก็ขอให้เป็นแบบเป็นร่างที่เหมือนกับยังอยู่สภาพดีหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ที่แบบว่านอนหมดสติโคม่าอะไรกันขอให้ได้มีโอกาสกลับร่างเดิมอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าชื่อมัน mindset มันก็จริงอ่ะแต่รู้สึกว่าไม่อยากให้มันจบด้วยการที่ว่าตัวละครเขาต้องรักกันในมุมของการที่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในร่างของเขาเองอ่ะโอ้อันนี้คือสิ่งที่เสียดายนะครับผมก็รอดูว่าเรื่องจะออกไปทางไหนแต่ที่แน่ๆ EP นี้ซึ่ง EP นี้ไม่มีเรื่องอะไรเยอะเลยนะแต่รู้สึกว่ามันแค่เหมือนเป็นการ EP คลายความลับละกันเป็นการบอกความจริงทุกอย่างตอนนี้ทุกคนตอนแรกเข้าใจว่าจะมีแค่คนไม่กี่คนที่จะรู้ความจริงเนาะสรุปกลายเป็นว่าตอนเนี้ยรู้ความจริงพร้อมๆกันไปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่วุฒิซอนแล้วก็หมิงรู้ไปพร้อมๆกันนะซึ่งตรงเนี้ยรู้สึกว่าก็ไม่ได้เกินคาดเดาเอาอย่างนี้ละกันก็คือเป็นไปตามที่คิดไว้ก็คือพี่วุฒิฉลาดสุดและพี่วุฒิก็ปฏิบัติต่อเลิกเองได้นะจากการที่แบบว่าเจอตัวคนร้ายหรือจากสิ่งที่เขาพูดมาอะไรเงี้ยหลายๆอย่างรวมๆกันเป็นเรื่องราวออกมาแล้วก็พยายามจะไปคาดคั้นโจว่าแกบอกความจริงมาว่าแกเป็นใครอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ไม่ยอมบอกไปเจอเอาหน้าหลุมศพพร้อมๆกับซอนนะฮะก็เลยครับซอนก็ยิ่งมั่นใจเพราะซอนเนี่ยตอนแรกก็เห็นแล้วแหละว่านี่เป็นหลังของคนที่รู้สึกคุ้นๆแล้วก็รู้ว่าคนนี้คือโจคนละคนกับโจของที่เขารู้จักอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่อยากจะบอกไอ้นักสืบว่าอันนี้คือคนที่เขาเจอตอนที่ไปห้องของพี่โจนะครับผมก็อยากจะเก็บเอาไว้ก็ต่างคนก็ต่างพอจะสงสัยหรือรับรู้ได้แหละแล้วสุดท้ายก็รู้พร้อมๆกันว่าเป็นโจคนเดิมกลับมาอยู่ในร่างนี้ซึ่งก็ให้เหตุผลได้ดีมากว่าถ้าผมบอกพี่ตอนนั้นพี่คงไม่เชื่อผมหรอกพี่คงเรียกผมไปเข้าโรงพยาบาลหรือหาคุณหมอจิตแพทย์มากกว่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายตอนนี้พี่เชื่อเพราะพี่เชื่อจากตัวของพี่เองซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นการตอกย้ำของความว่าเชื่อเนาะเวลาคนเราเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรมันจะเชื่อจากตัวเราเองอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือไม่ว่าจะเป็นพี่วุฒิหรือซอนมันไม่ได้เชื่อแต่แรกแต่มันเชื่อจากการที่เห็นเองคนบ้าอะไรโจชื่อเดียวกันแต่มาหลุมศพของโจคนเก่าเพราะที่เป็นพ่อแม่ของโจคนเก่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกปะอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เขามั่นใจและเชื่อมากๆเลยว่านี่คือคนที่ถูกต้องใช่โจคนนั้นนั่นเองขณะเดียวกันตัวของหมิงเองก็ต้องพิสูจน์เหมือนกันว่าพิสูจน์ด้วยตัวเองเหมือนกันว่าเขาใช่โจคนเดิมหรือเปล่าเนาะมันต้องรู้ด้วยตัวเองซึ่งก็ชอบที่เหมือนกับฝั่งพ่อหมอดูตาบอดก็จะเหมือนแบบไม่ได้พยายามจะบอกไปเลยตรงๆว่าเขาคือใครแต่พยายามจะบอกว่าเธอต้องไปหาเองว่าเขาคือใครมันอาจจะเป็นคนที่เธอเห็นตรงหน้าอยู่แล้วแต่แค่เธอไม่ยอมรับซึ่งพอคำประโยคแบบนี้ทำให้ตัวของหมิงรู้สึกว่าว่าจริงๆในภาพที่เขาเห็นนะในความตอนที่เขานั่งสมาธิทั้งหมดก็คือภาพของคนนี้คือโจตัวจริงเขาก็เลยกลับมาแล้วเขาพยายามจะเหมือนกับว่าขอเจอตัว
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสุดท้ายเจอพี่ไม้ดักก่อนนะครับพี่ไม้ก็คือพี่ชายของหมิงนั่นเองดักไว้ก่อนแล้วก็รู้สึกว่าต้องการคุยกับโจก่อนซึ่งการคุยกันก็ทำให้รู้สึกว่าโจคนนี้ไม่ใช่คนแบบว่าที่พี่ไมค์เขาเคยเจอมาอาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่าคิดจะมาหลอกเงินน้องเขาแค่ชื่อเหมือนกันใช้ชื่อโจมาหลอกน้องเขาแต่เป็นโจที่รู้สึกว่ามีพิเศษอ่ะมันเอาเงินไปดูแลแม่ทำเงินมีอนาคตมีความสัญญามีรู้สึกว่า1 ปีจะหาเงินมาใช้หนี้ให้ครบแค่1 ปีคุณจะไม่เจอหน้าผมอีกเลยมันเหมือนแบบมันไม่ใช่คนเกาะแต่ชอบความที่มาท้าทายไปนะว่าอยู่ที่น้องคุณจะปล่อยผมไปหรือเปล่ามันก็มีความมั่นอยู่เหมือนกันซึ่งเราว่าพี่ไมค์จะไม่เคยเจอไทป์แบบนี้ก็รู้สึกว่าคนเนี้ยมันพิเศษจริงๆกับคนอื่นอะไรเงี้ยโอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวละครแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นใน EP นี้เนาะก็น่าจะพูดไปหมดแล้วเนาะรวมถึงตัวซอนเองก็แบบพยายามจะเข้ามาพอรู้ว่าเป็นพี่โจก็อยากจะเข้ามารู้จักเพิ่มเติมอยากจะกลับมาหวนความรู้สึกเก่าๆแต่ชอบประโยชน์ที่เขาเน้นย้ำนะว่าพี่ไม่ยอมให้ผมปิดหนี้ให้พี่เลยพี่อ้างว่าถล่มไปเกินแล้วนู่นนี่นั่นจริงๆพี่แค่ลืมเขาไม่ได้หรือเปล่าอยากจะพูดประโยชน์นั้นมากเลยว่ามันใช่เขายังคิดถึงอยู่เขายังรักอยู่แต่ลึกๆเขาแค่ปฏิเสธตัวเองว่าไม่ได้รักเพราะเขาทำร้ายเรามาไงเขาทำให้เราตายไงมันก็จะเหมือนแบบแต่คนมันรักไปแล้วมันรู้สึกไปแล้วมันเปลี่ยนความรู้สึกนั้นไม่ได้แล้วมันเหมือนกับคนที่แบบอยู่ในความสัมพันธ์แบบท็อกซิกอะครับเหมือนที่พี่แอมบอกว่าเนี่ยความสัมพันธ์มันเป็นสต็อกโฮล์มซินโดรมนิดๆมันเป็นความสัมพันธ์แบบรักคนที่เขาทำร้ายเรารักคนที่เขาจับเรามารักคนที่เขาทำไม่ดีกับเราแต่มันก็รู้สึกว่าอดไม่ได้ที่จะเลิกรักเขามันจะเป็นฟีลแบบนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดกับโจคือเขาไม่ถึงจะปากบอกว่าเขาเลวเขาไม่ดียังไงแต่ลึกๆหรือความรู้สึกข้างในมันก็ยังรักแล้วก็เป็นห่วงอยู่เสมอจากสายตาจากการกระทำต่างๆที่มันถ่ายทอดออกมาเนาะแต่แค่เขาทำออกมามากเหมือนตอนที่เขาเป็นโจคนเดิมไม่ได้เท่านั้นเองมันเลยถูกเก็บความรู้สึกเอาไว้อยู่นะฮะแต่ความจริงแล้วเวลาเราเจอเขาเราก็หวั่นไหวเวลาเขาทำอะไรเราก็โอเคขนาดเขาแค่ดูดิสตาร์ทกับการมีเซ็กซ์ก็คือคุณก็ไหลยาวโดยทันที่คุณปากว่าไม่ว่านะครับอย่างนั้นอย่างงุ้นอย่างนี้สุดท้ายพอเขาเริ่มปุ๊บก็ไปยาวเหมือนกันก็แสดงว่าจริงๆแล้วเราเหมือนที่ประโยชน์ตัวละครพูดเลยว่ามันไม่รู้แล้วว่าตอนตัวเองรู้สึกยังไงเป็นความรู้สึกของโจคนเก่าหรือโจในร่างนี้หรือร่างนี้รู้สึกกันแน่มันแยกไม่ออกแต่แค่ตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนฉันปล่อยไหลแล้วฉันไม่สนใจแล้วในเมื่อฉันอยากจะทำตามความรู้สึกของตัวเองแล้วนะแล้วก็ยังไปโปะอีกคือแบบถ้าเป็นแบบหมีคนตลกเนาะเป็นแบบหมีที่แบบว่าก็อย่าไปรักหมิงนะลูกไอหมิงมันไม่ดีอย่านู่นนี่นั่นนะอันนี้ก็คือแบบความรู้สึกคือเข้าใจคือแบบโปรเทคลูกทุกอย่างแต่ลูกเราสมยอมทุกอย่างจ้ะไม่ว่าจะเป็นยอมมีอะไรกับเขานะครับผมแทบจะบอกเฉลยได้เลยแหละว่าเราเป็นโจคนเดิมแถมมีเซ็กเสร็จด้านหลังให้เขาอีกและจามอีกตอนเสร็จโปะทุกเรื่องหลุดทุกอย่างไม่เหลืออะไรเลยไม่ให้หลุดขนาดเสื้อผ้าก็หลุดเพราะฉะนั้นก็คือเขาก็รู้แล้วแหละว่านี่แหละคือโจแต่เผอิญว่าเรื่องมันดันพลิกตอนที่ตอนจบจะมีเจอร่างโจด้วยมันก็เลยไม่รู้ไม่เป็นไงต่อแหละแต่ยังไงคนในฐานะคนดูรู้แหละว่าเนี่ยตัวจริงอยู่นี่เพราะฉะนั้นคนนั้นไม่ใช่แต่คนนั้นคืออะไรแค่นั้นเองที่เจอแล้วรู้สึกว่าโอเคงั้น EP เนี่ยจริงๆมันไม่ได้อะไรมากมายมันมีแค่ความรู้สึกของการที่ตัวละครมันได้รู้สึกแล้วว่าความรู้สึกตอนนี้ของเราคืออะไรแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วคนตรงหน้าของเราคนนี้คือคนที่เรารักมาตลอดหรือเปล่าแต่ความน่าหมั่นไส้คือไอพี่ตรงเนี่ยน่าหมั่นไส้อยู่นะแกล้งโจเอาแกล้งเอานะครับผมคือไม่เข้าใจว่าคนที่สูงระดับเขาแล้วจะต้องมาแกล้งคนระดับล่างทำไมอีกอะไรเงี้ยแต่มันมีถามว่ามีคนที่ใส่เสียแบบนี้ไหมมันก็มีแหละแต่มันก็แบบเฮ้ยแค่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเหมาะกับบุคลิกของคนแบบนี้แต่มันก็นิสัยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอยากให้มันแบบได้รับผลกรรมแบบสะสมมากๆไม่รู้มันคืออะไรแต่คิดว่าผลกรรมมันต้องกลับมาแต่อีกทีนี้จริงๆคล้ายๆเหมือนที่พี่พูดเยอะนะว่าโจแกไปทำกรรมมาเลยวะแกถึงมาเจอแบบนี้พี่พูดก็พูดประโยชน์นี้ออกมาแต่ว่ามันก็จริงๆว่าไปทำอะไรกันมามันถึงจะแบบว่าต้องมาเจอชีวิตแบบนี้เกิดมามียังจะต้องมารับผิดชอบแม่คนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ไม่ใช่แม่ของเราแต่ชอบสิ่งที่เขาพูดนะว่าถึงไม่ใช่แม่ของเราก็จริงแต่รู้สึกว่าเราไม่เคยมีพ่อแม่ไงเพราะแม่เราเสียตั้งแต่เด็กพี่วุฒิก็เหมือนคนในครอบครัวคนหนึ่งพี่วุฒิเหมือนพี่ชายที่แสนดีแล้วก็แม่ของตัวของโจคนเนี้ยก็เป็นเหมือนแม่จริงๆของเขารู้สึกเขาได้รับความอบอุ่นเต็มที่อะไรเงี้ยรู้สึกคือเขาก็เป็นการบอกว่าจริงๆแล้วตัวละครมันมีปมมันมีความรู้สึกของการขาดความรักอะไรบางอย่างอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเขารักใครสักคนนึงหรือเขารักหมิงไปแล้วหรือเขาวิ่งหาความรักไปแล้วเขาเจอความรักอย่างหมิงไปแล้วต่อให้ถูกทำร้ายแค่ไหนลึกๆมันยังรักอยู่โดยที่เอาออกไม่ได้จริงๆ
โดยเฉพาะคนที่แบบว่ามีปัญหากับเรื่องความรักหรือมีปมในเรื่องความรักว่าแบบตอนเด็กๆไม่ได้มีความรักหรือความอบอุ่นเหมือนกับคนอื่นเขาอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมใน EP ที่9นี้EP ที่8นี้นะครับผมแต่ก็พูดเลยว่าเลิฟซีนดีนะครับผมแต่ว่าดีที่สุดเลยตั้งแต่ดูมา8 EP เนาะแล้วก็รู้สึกมันมีความเป็นอาร์ติสต์สูงมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้แบบน่าเกลียดเกินไปอ่ะมันไม่ได้แบบว่าวิวจนเกินไปแต่มันอยู่ในระดับที่มันอยู่พอดีแล้วก็ทำให้เราเข้าใจแล้วก็ฟินไปกับความรู้สึกของตัวละครหรือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นของ2คนได้ด้วยนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมใน EP นี้ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกัน EP นี้จะไม่ได้พูดถึงวิเคราะห์ตัวละครอะไรมากมายเพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างตรงไปตรงมามากๆว่าตัวละครรู้สึกยังไงคิดยังไงมองคนตรงหน้าเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยมันก็คือแค่รู้สึกว่าแต่แค่อย่างหนึ่งคืออยากจะบอกว่าด้วยความเป็น2คนเนาะด้วยความเป็นอัพกับตัวภูมิเนี่ยรู้สึกว่าเขามีความอะไรบางอย่างที่มันเข้ากันได้ดีในฉากที่มันเหมือนกับไม่ได้จริงจังมากรู้สึกว่าเขาน่าจะคุยกันเล่นๆแล้วรู้สึกว่ามันน่ารักตรงนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เห็นในชีวิตจริงของเขาแต่มันจับได้จากเวลาเขาอยู่ด้วยกันเคมีมันมีอะไรบางอย่างที่มันต้องกันอ่ะเรารู้สึกว่าเรามองมุมเขาน่ารักก็ได้มองมุมเขาแบบดราม่าก็ได้อย่างเงี้ยทำให้แบบเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะวาไรตี้ดีได้หลายมุมแล้วก็อีกซีนหนึ่งที่แบบว่าอยากจะทิ้งท้ายคือชอบมากๆเหมือนกันคือซีนที่เหมือนพี่วุฒิมาเจอที่หลุมศพแล้วต่อยไปทีนึงอะแล้วก็คว้ามากอดอะความรู้สึกคือแบบแกหลอกกูทำไมถึงคิดว่าเราจะไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยมันหนึ่งแล้วทำไมถึงแบบไม่พูดกันตรงๆและอย่างหนึ่งคือทำไมตอนนั้นน่ะไล่ไม่ให้ไปเป็นสตันแมนของไอ้กลุ่มเถื่อนแล้วก็ยังจะไปแล้วแกก็มาตายคือความรู้สึกคือตอนนี้พี่วุฒิมันมี2อารมณ์มันเหมือนกับแบบอารมณ์คือแบบทำไมแกไม่บอกฉันโกรธอีกอารมณ์นึงคือแบบโล่งแล้วเขากลับมาแล้วน้องที่ฉันรักกลับมาแล้วไม่ว่าจะอยู่ในร้านนี้หรือร้านไหนก็ตามแต่เขากลับมาแล้วมันเหมือนความรู้สึกผิดของเขามันน้อยลงรู้สึกว่าตัวพี่วุฒิเขาได้มีความรู้สึกผิดเยอะประมาณนึงเลยที่เขาทำแบบให้เสียชีวิตอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบมันเป็นเหมือนปมในใจเขาอะแล้ววันนี้เขาได้เหมือนกับได้เจอคนนั้นแล้วรู้สึกว่าคนที่เขารู้สึกว่าผิดด้วยอะเขาได้กลับมาอยู่ตรงนั้นให้เขาได้ขอโทษแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตรงนี้คือแบบสิ่งที่รู้สึกแบบโอเคมากๆอะไรเงี้ยเป็นฉากหนึ่งที่ชอบมากๆทำให้เห็นว่าพี่วุฒิอ่ะก็รักตัวโจมมากๆจริงๆอะไรเงี้ยมองเป็นคนในครอบครัวเลยแล้วก็รู้สึกผิดที่เหมือนกับทำให้คนในครอบครัวต้องจากไปโอเคครับประมาณนี้ครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไปเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย